สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beyond Map Podcast วันนี้นะคะ วันนี้เราอยากชวนทุกคนออกเดินทางไม่ใช่แค่ไปยังสถานที่ต่างๆแต่ไปสำรวจผู้คนเรื่องราวแล้วก็วัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่เหนือขอบแผนที่ช่วงเวลา2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะมีสิ่งที่น่าสังเกตเกิดขึ้นที่สิงคโปร์เพราะว่าเวลาหญิงเดินผ่านโรงหนังเนี่ยก็จะเห็นโปสเตอร์หนังเรื่องหนึ่งซึ่งมีความน่าสนใจมากเนื่องจากว่ามันสะท้อนไปถึง Facebook, YouTube, TikTok นะคะทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียเลยแม้แต่คอมเมนต์นะคะในสิงคโปร์มาเลเซียก็ยังพูดถึงหนังเรื่องนี้กันแทบทุกคนเลยหนังเรื่องนั้นมีชื่อว่า Dear You หรือภาษาไทยเรียกว่าจดหมายรักถึงอาม่าตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นหนังดราม่าทั่วๆไปที่มีทั้งซึ้งน้ำตาซึมร้องไห้แล้วก็จบแต่พอเราเริ่มอ่านความคิดเห็นของคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยกลับทำให้รู้สึกว่าทำไมหนังเรื่องนี้คนดูถึงไม่พูดถึงนักแสดงสักเท่าไหร่หรือหนังเรื่องนี้ทุนสร้างเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งว่าฉากในหนังเนี่ยสวยหรือเปล่าแต่หลายคนเขาพูดกันแค่ว่าอากงอาม่าบรรพบุรุษมาจากไหนยิ่งอ่านคอมเมนต์ยิ่งรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ให้มากกว่าความบันเทิงแต่มันแตะความรู้สึกของคนดูเอามากๆเลยแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าหนังเรื่องนี้มีนักแสดงชาวไทยด้วยถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นใครก็ต้องรอติดตามชมนะคะเพราะหนังเรื่องนี้จะเข้าฉายที่ประเทศไทยประมาณช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะหญิงก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสดีพูดเรื่องราวเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้แต่ว่าต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าพอดแคสต์วันนี้เนี่ยหญิงไม่ได้มารีวิวหนังหรือมาสปอยหนังนะคะเพราะว่าหญิงยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้เลยเหมือนกันแต่สิ่งที่อยากจะชวนคุยในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้จะมาชวนคุยว่าหนังเรื่องนี้สนุกไหมน่าไปดูไหมคุ้มกับเงินที่จ่ายหรือเปล่านะคะแต่จะมาชวนคุยว่าหนังเรื่องนี้ทำให้คนสิงคโปร์คนมาเลเซียเนี่ยรู้สึกอินเอามากๆเลยทั้งที่มองภายนอกแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้ก็แค่หนังธรรมดาเรื่องหนึ่งมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่หญิงเห็นในโซเชียลมีเดียนะคะเขาพูดถึงว่าหนังไม่ได้ทำให้ผมร้องไห้แต่หนังทำให้ผมคิดถึงอากงแค่ประโยคสั้นๆเองนะก็ทำให้รู้สึกว่ามันมีพลังมากๆเลยเพราะว่าสิ่งที่ทำให้คนดูร้องไห้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนจอภาพยนตร์แต่มันอาจเป็นความทรงจำของตัวเราที่มันถูกปลุกขึ้นมานั่นเองแล้วพอคิดมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงกลายเป็นกระแสในสิงคโปร์ทั้งที่ประเทศนี้เดินหน้าไปอย่างเร็วมากทันสมัยมากและเต็มไปด้วยตึกสูงแต่สุดท้ายแล้วเมื่อมีเรื่องราวบางอย่างที่พาให้คนย้อนกลับไปนึกถึงครอบครัวนึกถึงอากงอาม่าหรือนึกถึงรากเหง้าของตัวเองผู้คนจำนวนมากก็ยังหยุดแล้วหันกลับไปมองอดีตอยู่ดีจริงไหมแล้วนั่นเองค่ะทำให้เราอยากชวนทุกคนออกเดินทางไปพร้อมกันในวันนี้ไม่ใช่เพื่อรีวิวหนังนะคะแต่เพื่อหาคำตอบว่าทำไมหนังเรื่องนึงถึงแตะหัวใจผู้คนได้มากมายถึงขนาดนี้กันเชียวอย่างที่บอกในตอนแรกนะคะพอเริ่มอ่านความคิดเห็นของคนมากขึ้นเราก็เริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วคนที่ร้องไห้อาจไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าดูหนังแล้วเศร้าแต่ร้องไห้เพราะทำให้พวกเขาคิดถึงครอบครัวมากขึ้นทำให้เราเนี่ยนึกถึงยูทูบเบอร์ดังในสิงคโปร์คนหนึ่งนะคะที่ชื่อเจิ้นเหาตันเขาก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เมื่อไม่นานมานี้เองเขาได้กลับไปไหว้บรรพบุรุษและตามหารากเหง้าของตัวเองที่เมืองซัวเถาเขากลับไปไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ตามหารากเหง้าของครอบครัวตัวเองพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาด้วยตอนเราดูคลิปนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยที่ทั้งครอบครัวเนี่ยเดินทางไปเมืองจีนด้วยกันแล้วก็ไปเจอญาติที่เมืองจีนพร้อมกับไหว้บรรพบุรุษเราก็เริ่มคิดว่าหรือจริงๆแล้วคนรุ่นใหม่ในสิงคโปร์กำลังสนใจเรื่องรากเหง้าของตัวเองมากขึ้นเพราะถ้าย้อนกลับไปใน10 ปีหรือ20 ปีก่อนเราแทบไม่เคยเห็นคอนเทนต์แบบนี้เลยแต่ทุกวันนี้เราเริ่มเห็นคนรุ่นใหม่กลับไปเยี่ยมหมู่บ้านบรรพบุรุษกลับไปหาญาติที่จีนกลับไปค้นประวัติของตระกูลแล้วพอหนังเรื่อง Dear You เข้าฉายเราก็เลยไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมผู้ชมจำนวนมากถึงรู้สึกเชื่อมโยงกับหนังเรื่องนี้
เพราะมันมาในช่วงจังหวะที่หลายคนกำลังหันกลับไปมองและตั้งคำถามเดียวกันว่าเรามาจากไหนสิ่งที่เราชอบมากอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้ไม่ได้ชวนให้เราย้อนกลับไปอยู่ในอดีตนะคะแต่มันเหมือนกำลังจะเตือนว่าถึงวันนี้เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่สิงคโปร์พูดภาษาอังกฤษทำงานกับคนทั่วโลกแต่ลึกๆแล้วหลายคนก็อยากรู้ว่าก่อนที่ครอบครัวจะมาอยู่ที่นี่เรื่องราวของพวกเขาเป็นอย่างไรกันเราเลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังแต่มันกลายเป็นบทสนทนากับครอบครัวทำให้หลายๆครอบครัวกลับมาคุยกันมากขึ้นและทำให้เกิดคำถามเช่นอากงเกิดที่เมืองไหนอาม่ามาประเทศไทยมาสิงคโปร์ได้ยังไงทำไมบ้านเราถึงไหว้บรรพบุรุษแบบนี้คำถามเหล่านี้ฟังดูแล้วมันอาจจะธรรมดามากๆเลยแต่บางครั้งคำตอบของมันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่ทั้งครอบครัวไม่เคยได้มานั่งคุยกันมาก่อนแล้วตรงนี้เองรู้สึกว่าหนังเรื่อง Dear You อาจไม่ได้เป็นหนังที่ทำให้คนร้องไห้อย่างเดียวแต่มันเป็นหนังที่ทำให้ครอบครัวเริ่มหันมาคุยกันมากขึ้นแต่สำหรับหญิงแล้วหญิงมองว่าหนังเรื่องนี้ได้ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วหนังเรื่อง Dear You นะคะภาษาออริจินัลของในหนังเนี่ยเป็นภาษาแต้จิ๋วเพราะว่าเขาเล่าเรื่องของคนแต้จิ๋วที่เดินทางออกจากซัวเถามายังประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยหนังที่ฉายในสิงคโปร์ที่เป็นภาษาแต้จิ๋วจะมีเพียง72รอบเท่านั้นเนื่องจากว่าในอดีตคุณลีกวนยูนะคะได้เคยพูดเอาไว้ว่าเขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยใช้ภาษากลางในการสื่อสารเป็นหลักนั่นก็คือภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางส่วนภาษาถิ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นแต้จิ๋วฮอกเกี้ยนมาเลย์อินเดียหรือต่างๆก็ให้พูดกันเองอยู่ที่บ้านฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีภาษาแต้จิ๋วออกมาเขาจึงจำกัดให้มีเพียงแค่72รอบหลังจากนั้นนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นภาษาจีนกลางหรือภาษาอังกฤษที่แปลมาแล้วเท่านั้นหลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วก็อาจจะมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปว่าทำไมถึงไม่สนับสนุนภาษาถิ่นก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะคะเรื่องนี้เราเป็นคนต่างชาติที่อยู่ที่นี่ก็ได้แต่อ่านความคิดเห็นเท่านั้นแต่สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะคะการที่คุณลีกวนยูเนี่ยเขาตั้งนโยบายว่าให้เก็บภาษาถิ่นไว้พูดภายในบ้านเท่านั้นแล้วก็ออกมาด้านนอกเข้าสังคมให้พูดภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางมันก็ทำให้ประเทศสิงคโปร์พัฒนาได้รวดเร็วมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนๆคิดว่าจริงไหมคะลองคิดดูว่าถ้าประเทศไทยสนับสนุนให้พูดภาษาอังกฤษและภาษาไทยเป็นภาษาทางการหญิงคิดว่าประเทศไทยก็คงเจริญอย่างรวดเร็วไม่น้อยเลยทีเดียวถ้าสังเกตดีๆนะคะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นคนรุ่นใหม่สนใจเรื่องรากเหง้าของตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆก็พูดถึงเรื่องรากเหง้าของเราที่อยู่ที่ประเทศจีนไม่ใช่แค่ในสิงคโปร์แต่รวมถึงมาเลเซียไต้หวันฮ่องกงและแม้กระทั่งประเทศไทยเองและรวมถึงตัวหญิงด้วยเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาหญิงก็ได้ไปเยี่ยมญาติที่เมืองจีนและได้ไหว้บรรพบุรุษมาแล้วครั้งหนึ่งแต่น่าเสียดายนะคะตอนนั้นเนี่ยหญิงก็ไม่ได้อัดวิดีโอเอาไว้ก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันใน YouTube แต่รอบหน้าถ้าหญิงมีโอกาสได้ไปไหว้บรรพบุรุษอีกนะคะหญิงจะอัดวิดีโอนะคะลงคลิปใน YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าบ้านเกิดของอากงของหญิงที่เมืองจีนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็หอที่ตั้งป้ายบรรพบุรุษเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพราะว่าพอเห็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปนะคะลงใน YouTube เนี่ยหรือลงโซเชียลมีเดียว่าบ้านเก่าของอากงของเขาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็หมู่บ้านของบรรพบุรุษหน้าตาแบบนี้เดินดูศาลเจ้าประจำตระกูลหรือแม้แต่ไปบ้านญาติๆที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนครั้งแรกก็ทำให้หญิงรู้สึกประทับใจมากๆเลยทำให้หญิงย้อนกลับไปนึกถึงเมื่อครั้งแรกที่หญิงไปเยี่ยมญาติๆที่ประเทศจีนเช่นกันเมื่อก่อนคอนเทนต์ท่องเที่ยวอาจเป็นการไปคาเฟ่ไปกินร้านดังไปเช็คอินสถานที่สวยๆแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เริ่มจะเห็นมีคอนเทนต์อีกแบบหนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือการเดินทางเพื่อทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นบางคนบอกว่าก็อาจเป็นเพราะว่าคนรุ่นใหม่เริ่มเติบโตขึ้นบางคนบอกว่าหลังจากช่วงโควิดก็ทำให้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นและเห็นคุณค่าของครอบครัวมากขึ้นบางคนก็บอกว่าเพราะว่าพ่อแม่อายุมากขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าไม่ถามวันนี้ไม่ใช้เวลากับครอบครัววันนี้
วันหนึ่งอาจไม่มีโอกาสที่จะใช้เวลากับพวกเขาอีกต่อไปมันคือเรื่องจริงมากๆเลยมีคำถามหลายอย่างที่เราคิดว่าถามเมื่อไหร่ก็ได้แต่จริงๆแล้วมันอาจมีเวลาของมันอย่างเช่นอากงชอบกินอะไรอาม่าเจอกับอากงได้ยังไงบ้านเดิมของครอบครัวเราอยู่ที่ไหนทำไมอากงอาม่าถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่ประเทศนี้คำถามพวกนี้ไม่มีใน Google ไม่มีใน ChatGPT แล้วก็ไม่มีในหนังสือประวัติศาสตร์คนเดียวที่ตอบได้ก็คือคนในครอบครัวของเราเองแล้วเราก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมหนังอย่างเดียยูถึงไปแตะหัวใจของใครหลายๆคนเพราะมันไม่ได้ให้คำตอบแต่มันทำให้คนดูอยากกลับไปถามคำถามที่ไม่เคยถามมาก่อนสำหรับเราแล้วนี่คือเสน่ห์ของหนังดีๆหนังบางเรื่องดูแล้วจบเลยแต่หนังบางเรื่องดูจบแล้วกลับทำให้บทสนทนาเพิ่งเริ่มต้นแล้วบางทีบทสนทนาที่สำคัญอาจไม่ได้เกิดขึ้นในโรงหนังก็ได้แต่มันอาจจะเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารของเราที่บ้านหรือในวันที่นั่งดื่มชากับอากงอาม่าโดยไม่มีโทรศัพท์อยู่ในมือแล้วถ้าวันนั้นมาถึงเราเชื่อว่ามันคงเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากๆเพราะเรื่องราวของครอบครัวไม่ได้ถูกส่งด้วยหนังสือแต่มันถูกส่งผ่านจากการเล่าเรื่องจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งแล้วพอคิดถึงตรงนี้เราก็ยิ่งรู้สึกว่าบางทีมรดกที่มีค่าที่สุดอาจไม่ใช่บ้านไม่ใช่เงินไม่ใช่นามสกุลแต่อาจเป็นเรื่องราวที่คนรุ่นก่อนฝากเอาไว้ให้เราต่างหากหลายคนก็รู้ว่าหญิงเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์มาหลายปีงานของหญิงก็คือการพาผู้คนออกเดินทางพาไปดูเมืองพาไปดูวัดพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวแต่ยิ่งทำงานนี้นานเท่าไหร่เรากลับยิ่งรู้สึกว่าสถานที่ที่น่าสนใจที่สุดอาจไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่มันคือเรื่องราวของผู้คนที่อยู่เบื้องหลังสถานที่เหล่านั้นบางครั้งเราเดินผ่านศาลเจ้าเล็กๆในสิงคโปร์เราจะเห็นอากงอาม่าถือธูปยืนไหว้อย่างเงียบๆสำหรับนักท่องเที่ยวมันอาจเป็นเพียงภาพหนึ่งที่เดินผ่านไปแต่สำหรับใครบางคนตรงนั้นอาจเป็นสถานที่ที่เชื่อมเขาเข้ากับคนในครอบครัวที่จากไปแล้วเราก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมหนังอย่างเดียยูถึงได้รับความรักมากขนาดนี้ไม่ใช่เพราะมันทำให้คนร้องไห้แต่มันทำให้หลายคนหยุดใช้ชีวิตที่เร่งรีบแล้วหันกลับมาคิดถึงคนที่เดินอยู่ข้างๆสำหรับเราแล้วหนังเรื่องนี้ไม่ใช่จุดจบของบทสนทนาแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการถามคำถามจุดเริ่มต้นของการโทรหาพ่อแม่จุดเริ่มต้นของการเปิดอัลบั้มเก่าๆหรือบางทีอาจเป็นจุดเริ่มต้นวางแผนกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของบรรพบุรุษสักครั้งหนึ่งบางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่หนังเรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศสิงคโปร์ถึงแม้ประเทศนี้จะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความทันสมัยที่สุดในโลกแต่ผู้คนจำนวนมากยังให้คุณค่ากับคำว่าครอบครัวความทรงจำและรากเหง้าก่อนจะจบพอดแคสต์ในวันนี้หญิงอยากจะชวนทุกคนกลับไปบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เราอยู่ทุกวันหรือบ้านที่อยู่ในความทรงจำถ้ายังมีโอกาสลองนั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าหรือผู้ใหญ่ในบ้านแค่ลองถามคำถามง่ายๆว่าสมัยเด็กๆเป็นยังไงบ้างบ้านเราเมื่อก่อนเป็นแบบไหนหรือมีเรื่องอะไรอยากจะแชร์ให้กับลูกหลานฟังบ้างไหมเราเชื่อว่าคำตอบที่ได้อาจเป็นเหมือนของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตเลยก็ได้สุดท้ายนี้ถ้าหนังเดียยูทำให้หลายคนหันกลับไปคิดถึงครอบครัวเราก็หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นอีกหนึ่งบทสนทนาที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาไปคุยกับคนในครอบครัวมากขึ้นเช่นกันเพราะการเดินทางไม่ใช่การเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆแปลกๆบางครั้งการเดินทางที่สำคัญที่สุดคือการเดินทางไปหารากเหง้าของหัวใจของตัวเองขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เดินทางไปกับเราใน Beyond Map Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย